อันนี้ชุดรปภไปที่เขาดูติดขนาดพอไปอยู่ขนาดยิงไก่หนังตุ๊บไอ้ราคาไปตัวไปพวกงานพวกไปเย็นก็เลยเดือนไปหนังวันเนี่ยโอ้หลายเนาะครับคณะมาจากชมน้ำตกยอดเลยสมใจแล้วได้100 ภาพสดชื่นค่ะสดชื่นสดชื่นเมียมองครับ เยี่ยมมากเลยค่ะสวยมากสวยสวยสวยครับสวัสดีค่ะครับผมน้ำตกห้วยจันทร์อย่าเลยไปวัดที่บ่อวัดพุทธไปวัดต้นดันวัดหลวงปู่วัดหลวงปู่ทองลูกตุ้ยจะไปจ้ะไปขึ้นรถอยู่เฮือนหนู9 โมงง่ายบ้านออกไปได้บ้างเวลาบ่ออกไปเสาดอกเพราะว่าอยู่ไกลผมไปเลยยุ่งตีไปแค่นี้วัดต้นดัน